กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอิสระเสรีวัฒนาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ก่อนอื่นเลยผมขอชื่นชมรัฐบาลนะครับในการบริหารจัดการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงสาธารณสุขจนทำให้เรามีผู้ติดเชื้อจำนวนต่ำมากและที่สำคัญไปกว่านั้นจำนวนผู้เสียชีวิตก็ต่ำมากเป็นลำดับต้นๆของโลกท่านประธานที่เคารพครับของฟรีไม่มีในโลกอะครับตัวเลขที่ต่ำมากก็แลกมากับผลกระทบทางเศรษฐกิจที่รุนแรงดังนั้นนะครับท่านประธานผมขอเริ่มการอภิปรายของผมในวันนี้ด้วยภาพข่าว2ภาพนี้ครับภาพข่าว2ภาพนี้เป็นเรื่องของความทุกข์ของคน2คนที่ทุกคนละเรื่องกันแต่มีความทุกข์ที่เกี่ยวข้องกันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดสดๆร้อนๆแต่ต่างกรรมต่างวาระต่างเวลาต่างสถานที่ทางซ้ายครับคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เตรียมเสื้อผ้าซักเรียบร้อยตากแห้งเพื่อจะให้ลูกใส่ไปโรงเรียนในวันรุ่งขึ้นหรือวันนี้ครับตื่นเช้ามาปรากฏว่าถูกขโมยหายไปทั้งราวในขณะที่ภาพทางขวาเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับตกงานไม่มีทางไปแต่ก็ต้องส่งลูกไปโรงเรียนในวันนี้เหมือนกันก็ไม่มีทางออกก็เลยไปขโมยเสื้อผ้านักเรียนของเพื่อนบ้านจนถูกจับดำเนินคดีท่านประธานที่เคารพครับเหตุการณ์2เหตุการณ์นี้เกิดที่คนละจังหวัดแต่เป็นการตอกย้ำถึงความลำบากยากเข็ญที่ตอนนี้พี่น้องประชาชนกำลังพบอยู่ทั่วทุกหัวระแหงท่านประธานครับไม่แปลกครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารโลกองค์กรทั้งภายในภายนอกประเทศต่างบอกว่าไทยกำลังจะเข้าสู่ภาวะ3ที่สุดแรกคือ GDP ต่ำที่สุดในรอบ10ปีที่สุดที่2คือคนตกงานสูงที่สุดในรอบ20ปีที่สุดที่3คือเศรษฐกิจถดถอยที่สุดในรอบ60ปีดังนั้นผมจึงมีความคาดหวังอย่างสูงครับกับงบประมาณฉบับนี้ว่าจะต้องเป็นกลจักสำคัญที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้แต่พอมาดูในรายละเอียดของงบประมาณฉบับนี้อย่างละเอียดก็อดไม่ได้ที่ต้องบอกว่ายังไม่ตอบโจทย์นะครับเป็นการทำงบประมาณที่ผมขอเรียกงบประมาณฉบับนี้ว่างบประมาณหวานเย็นที่เรียกว่างบประมาณหวานเย็นเพราะว่าเหมือนเป็นการทำงบประมาณโดยไม่ได้ใส่ใจในผลกระทบของโควิดเท่าที่ควรแล้วสุดท้ายก็เพียงแค่เขียนคำว่าโรคโควิดปะไว้ที่หน้าที่1หรือที่บทนำของงบประมาณเท่านั้นท่านประธานที่เคารพครับถ้าให้ผมเปรียบการใช้งบประมาณเหมือนการขับรถในที่ผ่านๆมาเราจะขับรถแบบหวานเย็นกินลมชมวิวไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เวลานี้ผู้โดยสารในรถเปลี่ยนไปครับเรามีคนเจ็บคนป่วยที่อาการหนักขั้นวิกฤตอยู่ในรถจำนวนมากและซ้ำร้ายเชื้อเพลิงในรถก็มีอยู่น้อยนิดเหลือเกินมองไปข้างหน้าพายุหลายต่อหลายลูกก็โถมเข้ามาแต่เราก็ยังคงใช้งบประมาณหรือขับรถแบบเดิมๆโดยหวังว่ารถคันนี้จะพาไปสู่จุดหมายได้ที่หวานเย็นที่ว่าก็คือขับแบบเรื่อยๆขับแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนี่จึงเป็นข้อคิดเห็นของผมต่องบประมาณฉบับนี้แต่ก่อนที่จะลงไปในรายละเอียดครับท่านประธานผมมีข้อกังวลอย่างนี้ครับว่าเมื่อผมได้อ่านงบประมาณฉบับนี้ซึ่งแบ่งการใช้เงินออกเป็นยุทธศาสตร์ต่างๆ6ยุทธศาสตร์ได้อีก1รายการใช้เงินแต่ละยุทธศาสตร์ก็แบ่งเป็นแผนงานการใช้เงินย่อยๆเป็น13แผนงานบ้าง16แผนงานบ้างผมลองเอาตัวเลขบวกกันครับทั้ง6ยุทธศาสตร์บวกอีก1รายการชำระเงินได้เป็นตัวเลข66แผนงานแต่ปรากฏว่าในเล่มนี้เล่มสรุปงบประมาณหน้าที่9เขียนไว้ว่า6ยุทธศาสตร์รวมเป็นทั้งหมด61แผนงานความผิดพลาดตรงนี้ที่อาจจะเกิดจากการพิมพ์หรือเกิดจากการบวกเลข2หลักง่ายๆตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำหรับผมไม่เล็กน้อยนะครับนี่เป็นการวางแผนการใช้เงินซึ่งเป็นภาษีของประชาชนมูลค่าเป็นล้านบาทดังนั้นนะครับตรงนี้ถือเป็นข้อเสนอแนะข้อแรกและข้อสำคัญของผมที่อยากจะบอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหน่วยรับงบประมาณตรวจสอบให้ละเอียดเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้คือตัวเลขที่เป็นเงินภาษีของประชาชนทั้งนั้นเมื่อสักครู่นี้ผมพูดว่าเปรียบการใช้งบประมาณเหมือนการขับรถและตอนนี้เราก็มีผู้ป่วยอาการหนักมากผู้ป่วยที่อาการหนักโคม่าที่สุดตอนนี้ในรถคือพ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการร้านค้าเล็กๆทั้งหลายแหล่ที่ตอนนี้ลมหายใจรวยรินเหลือเกินครับท่านประธานผมจึงต้องไปดูว่างบประมาณฉบับนี้ได้ตอบโจทย์ได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของคนเหล่านั้นหรือไม่เมื่อผมไปดูอย่างนั้นก็ต้องไปดูทั้งการแก้ปัญหาในเชิงระยะสั้นและระยะยาวเมื่อดูระยะสั้นครับท่านประธานก็ต้องไปดูถึงยุทธศาสตร์6ข้อที่ว่านี้ในยุทธศาสตร์6ข้อมียุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการรายย่อยอยู่2ยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์ที่2และยุทธศาสตร์ที่4ยุทธศาสตร์ที่2ประกอบด้วย16แผนงาน
ใน16แผนงานครับมีเพียง3แผนงานเท่านั้นจากการวิเคราะห์ของผมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจภาคจริงหรือ real sector คิดเป็นวงเงินเป็นเพียงแค่ 1.4 หมื่นล้านจากวงเงินทั้งหมด 400,000 กว่าล้านในยุทธศาสตร์นี้ผมลองเอา 1.4 หมื่นล้านหารด้วย3ล้านล้านคูณด้วย100คิดเป็นร้อยละไม่ถึง 1% นะครับของงบประมาณทั้งหมดนั่นคือยุทธศาสตร์ที่2มาดูยุทธศาสตร์ที่4คือยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการลดความเหลื่อมล้ำแผนงานที่ 4.5 คือแผนงานในการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่ผมพูดตรงนี้ก็ต้องบอกว่าได้เขียนไว้อย่างตอบโจทย์เลยครับผมนับดู22บรรทัด30กว่าด้านล้วนเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสินค้าชุมชนการเพิ่มความเข้มแข็งของการค้าปลีกการส่งเสริมพ่อค้าแม่ขายรวมทั้งการขายออนไลน์แต่ยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์ถึง30กว่าด้านนี้ท่านทราบไหมครับว่าได้รับการจัดสรรวงเงินเท่าไหร่ได้รับการจัดสรรวงเงิน 2,688 ล้านน้อยมากนะครับท่านประธานเมื่อเทียบกับงบประมาณด้านอื่นๆผมแอบกระซิบท่านประธานครับตัวอย่างเช่นการพัฒนาบุคลากรภาครัฐซึ่งแทรกซึมอยู่ในทุกยุทธศาสตร์เลยครับผมกดตัวเลขรวมกันได้ 770,000 ล้าน 14,000 ล้านสำหรับเศรษฐกิจฐานรากเทียบกับ 770,000 ล้านของการพัฒนาบุคลากรภาครัฐตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่ได้สัดส่วนและไม่สมดุลครับท่านประธานทีนี้ไปดูระยะยาวบ้างโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าการวิจัยและพัฒนาจะเป็นฐานรากฐานสำคัญในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจระยะยาวผมจึงไปศึกษาดูว่าการวิจัยและพัฒนาในด้านต่างๆรัฐได้กำหนดงบประมาณไว้เท่าไหร่ก็พบอย่างนี้ครับในส่วนของการศึกษารัฐได้กำหนดงบวิจัยและพัฒนาไว้260ล้านในขณะที่ด้านชุมชนกำหนดไว้22ล้านด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมจากปีที่แล้วประมาณไม่ถึง10ล้านปีนี้กำหนดไว้0ในขณะที่ด้านอื่นๆสูงมากครับไม่ได้สัดส่วนแล้วก็ขาดความมีสมดุลอย่างยิ่งตรงนี้จึงเป็นข้อคิดเห็นของผมว่างบประมาณฉบับนี้ควรจะได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งระยะสั้นและระยะยาวท่านประธานที่เคารพครับผมอยากให้ท่านประธานได้ดูภาพนี้ครับในขณะที่เรากำลังวาดฝันเอาไว้สวยหรูว่าครัวไทยจะไปครัวโลกเพราะว่าโลกตอนนี้กำลังจะขาดแคลนอาหารแต่ท่านประธานครับจากการรับรู้ของผมที่ได้ไปคุยกับลุงชมคนขายผลไม้ริมทางหลวงหมายเลข36ผมว่าระยะทางจากแผงของลุงชมที่จะไปครัวโลกมันไกลมากไกลเหลือเกินไกลเสียจนมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าลุงชมจะส่งสตอของเขาจากแผงตรงนี้ไปสู่ครัวโลกได้อย่างไรที่ผมบอกอย่างนั้นก็เพราะว่าลุงชมไม่มีความรู้ในการที่จะเพิ่มผลผลิตไม่มีความรู้ในการที่จะแปรรูปผลิตผลของตนเองแล้วต่อให้ลุงชมมีความรู้ลุงชมก็เข้าไม่ถึงแหล่งทุนไม่มีเงินที่จะไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จะเอาไปแปรรูปผลผลิตนั้นแล้วต่อให้ลุงชมแปรรูปผลผลิตเหล่านั้นได้ลุงชมก็ไม่มีตลาดเข้าไม่ถึงตลาดและไม่มีความรู้ทางด้านพิธีการศุลกากรต่างๆถามว่าใครจะช่วยลุงชมได้ครับไม่มีใครช่วยได้หรอกครับนอกจากงบประมาณฉบับนี้แต่ถามว่างบประมาณฉบับนี้ได้ช่วยลุงชมอย่างเต็มที่แล้วหรือยังก็ต้องตอบว่าไม่ครับผมไปดูงบของกระทรวงต่างๆยกตัวอย่างเช่นในเล่มที่12ซึ่งเป็นงบของกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งมีภารกิจหลักนั่นก็คือในการพัฒนาการผลิตของประเทศไปดูว่ามีโครงการอะไรบ้างที่จะช่วยผู้ประกอบการรายเล็กๆอย่างลุงชมมีอยู่3โครงการครับได้แก่โครงการพัฒนาวิสาหกิจสู่ความเป็นมืออาชีพโครงการยกระดับมาตรฐานสินค้าและโครงการเพิ่มผลิตภาพท่านประธานทราบไหมครับว่า3โครงการนี้กระทรวงอุตสาหกรรมจัดงบไว้ให้เท่าไหร่80ล้านบาทครับ80ล้านบาทสำหรับการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยทั้งประเทศครับนี่คือเงินที่ได้รับการจัดสรรด้วยเวลาจำกัดนะครับท่านประธานผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเข้าไปสู่ชั้นกรรมาธิการเมื่อสภาแห่งนี้ได้ลงมติเห็นชอบวาระ1ของงบประมาณฉบับนี้จะได้มีการถกแถลงกันในประเด็นนี้เพื่อที่จะช่วยเศรษฐกิจฐานรากช่วยคนตัวเล็กๆซึ่งถือเป็นกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจเส้นสำคัญของประเทศและกำลังเดือดร้อนอยู่ท่านประธานที่เคารพครับผมขอฝากข้อสังเกตไว้อย่างนี้ครับว่าเมื่อครั้งที่แล้วงบประมาณฉบับนี้เข้าสภาผมได้บอกไว้ว่างบประมาณนี้จะต้องตอบโจทย์ต่อเมื่อได้รับการปรับทัศนคติ3 ป3 ปที่ว่าคือ 1. ปปกป้องความมั่นคงของประเทศและสังคมปที่2คือปรับสมดุลและปที่3ซึ่งเป็นปที่สำคัญที่สุดคือประชาชนดังนั้นนะครับท่านประธาน
ผมขอให้งบประมาณฉบับนี้เป็นงบประมาณที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับราษฎรอย่างแท้จริงไม่ใช่ราชการขอบคุณครับ